เรื่องราวความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับมันมีเรื่องราวซับซ้อนมานานแต่รอบนี้มันปะทุขึ้นมาอีกครั้งอย่างรุนแรงเลยทีเดียววันนี้เราจะมาลองมองสถานการณ์นี้กันนะครับผ่านมุมมองที่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงนั่นก็คือมุมมองจากสื่อของเวียดนามครับโอ้โหความขัดแย้งครั้งนี้มันร้อนแรงขนาดไหนน่ะเหรอครับก็ขนาดที่ว่าทำเนียบขาวต้องยื่นมือเข้ามาแทรกแซงเลยทีเดียวแถมยังมาพร้อมกับคำขู่แบบแข็งกร้าวด้วยนะครับคือมันยกระดับจากเรื่องของสองประเทศกลายเป็นเรื่องที่ทั่วโลกต้องหันมามองทันทีเลยครับแล้วดูตัวเลขนี่สิครับ800,000 คนนี่คือจำนวนคนที่คาดการณ์กันว่าต้องหนีตายออกจากบ้านของตัวเองนะครับทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาเลยคือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ได้กระทบแค่ทหารในสนามรบแต่มันกลายเป็นวิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่ไปแล้วครับคำถามก็คือแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความรุนแรงในรอบนี้กันหน่อยครับครับในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรคือชนวนที่ทำให้ชายแดนลุกเป็นไฟครับคือตามที่สื่อเวียดนามเขารายงานเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหลังจากที่มันตึงๆกันมาหลายสัปดาห์ในที่สุดการปะทะอย่างหนักมันก็ระเบิดขึ้นมาในวันที่8ธันวาคมตลอดแนวชายแดนที่ยาวกว่า800กิโลเมตรเลยทีเดียวและที่สำคัญคือต่างฝ่ายต่างก็ชี้หน้ากันบอกว่าอีกฝ่ายนั่นแหละที่เป็นคนเริ่มก่อนแล้วก็สาดอาวุธหนักเข้าใส่กันแบบไม่ยั้งเลยครับดูไทม์ไลน์ที่สื่อเวียดนามเขารายงานสิครับคือมันชัดเจนมากว่าสถานการณ์มันลุกลามเร็วแบบสุดๆเลยจากวันที่8ที่เริ่มปะทะกันแป๊บเดียวเองครับการสู้รบก็ขยายวงไปทั่วหลายจุดเลยแล้วความพยายามทางการทูตต่างๆเนี่ยดูเหมือนจะไล่ตามความรุนแรงที่เกิดขึ้นจริงๆไม่ทันเลยครับเอาละครับนอกจากการรบในสนามจริงแล้วเนี่ยมันยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือสงครามข่าวสารหรือ War of Words ครับแต่ละฝั่งเขาเล่าเรื่องนี้ต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับทั้งฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับสื่อเวียดนามเขาอ้างอิงรายงานจากเขมรไทมส์เลยนะที่บอกว่าไทยเนี่ยใช้เครื่องบิน F-16 บินลึกเข้าไปทิ้งระเบิดในดินแดนของเขาเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางกัมพูชามองว่านี่คือการละเมิดอธิปไตยของเขาแบบเต็มๆเลยแต่ในขณะเดียวกันฝั่งไทยก็ออกมาตอบโต้ทันควันเหมือนกันครับโดยบอกว่าปฏิบัติการทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการป้องกันตัวล้วนๆเลยและก็กล่าวหากลับไปว่าทางกัมพูชานั่นแหละที่เอาวัดวาอารามโบราณสถานมาใช้เป็นฐานทัพซึ่งมันก็ผิดกฎหมายระหว่างประเทศเหมือนกันสไลด์นี้คือเห็นภาพชัดสุดๆเลยครับของสงครามข้อมูลข่าวสารที่ว่าเนี่ยฝั่งหนึ่งบอกแบบนี้อีกฝั่งบอกอีกอย่างไปเลยคือมันเป็นเรื่องเล่าคนละม้วนกันเลยนะครับและคำถามที่ตามมาก็คือแล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่โอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่ตอบยากมากๆเลยครับในสถานการณ์แบบนี้ฝั่งกองทัพไทยเองก็เป็นการเปิดเผยตัวเลขความสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาออกมาเป็นฉากๆเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่สื่อเวียดนามเขาเน้นย้ำมาด้วยก็คือทันทีที่ตัวเลขนี้ออกมาเนี่ยทางกัมพูชาก็สวนกลับทันทีเลยบอกว่าข้อมูลนี้ไม่จริงเป็นเรื่องบิดเบือนทั้งหมดซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เราเห็นภาพความสับสนของข้อมูลในสงครามครั้งนี้ชัดเจนขึ้นไปอีกครับเรื่องราวมันไม่ได้จบแค่ในสนามรบกับการสู้กันด้วยข้อมูลนะครับความขัดแย้งนี้มันยังลามไปถึงมิติทางเศรษฐกิจและการทูตด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับอันนี้น่าสนใจมากครับสื่อเวียดนามเขาวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ของฝั่งไทยไว้เลยว่าพยายามจะใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจเข้าสู้คือเหมือนกับจะไปตัดเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชาเลยโดยเฉพาะเรื่องพลังงานไล่มาตั้งแต่การหยุดส่งออกน้ำมันตรงๆไปจนถึงการพยายามสกัดกั้นเรือขนส่งน้ำมันที่อาจจะผ่านมาจากทางอื่นด้วยในขณะที่ในสนามรบกำลังสู้กันดุเดือดนะครับในเวทีระหว่างประเทศนี้ก็สู้กันหนักไม่แพ้กันเลยคือทั้งสองฝ่ายต่างก็เดินเกมการทูตกันเต็มที่พยายามจะดึงมหาอำนาจดึงองค์กรระหว่างประเทศต่างๆให้มาเข้าข้างตัวเองให้ได้ครับทีนี้พอมีการพูดถึงเรื่องการหยุดยิงนะครับนี่คือเงื่อนไข3ข้อที่ฝั่งไทยยื่นมาตามที่สื่อเวียดนามอ้างอิงมาจากหนังสือพิมพ์ The Nation นะฮะคือถ้าดูดีๆจะเห็นเลยว่าไทยวางเงื่อนไขไว้ชัดเจนมากแล้วก็โยนภาระให้กัมพูชาต้องเป็นฝ่ายเริ่มเคลื่อนไหวก่อนทุกอย่างเลยครับแต่ท่ามกลางเกมการเมืองการทหารการทูตทั้งหมดนี้นะครับคนที่เจ็บปวดที่สุดก็หนีไม่พ้นประชาชนตาดำๆซึ่งสื่อเวียดนามก็ได้สะท้อนภาพความทุกข์ยากของพวกเขาออกมาได้น่าสลดใจมากครับนี่คือตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แต่ละฝ่ายรายงานออกมาในช่วงกลางเดือนธันวาคมนะครับคือไม่ว่าตัวเลขฝั่งไหนจะเป๊ะกว่ากันแต่สิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือต้นทุนของสงครามครั้งนี้มันต้องแลกมาด้วยชีวิตของคนจริงๆครับแล้วคำพูดสั้นๆของคุณลุงเกษตรกรชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับที่สื่อ AP เขาไปสัมภาษณ์มามันสะท้อนความรู้สึกของคนตัวเล็กๆที่อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งได้แบบ
จุกเลยนะฮะมันคือความเหนื่อยล้าความสิ้นหวังแล้วก็มีความหวังอยู่นิดเดียวจริงๆว่าเมื่อไหร่การสู้รบมันจะจบลงสักทีแล้วความเสียหายมันไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องร่างกายหรือทรัพย์สินนะครับข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นเลยว่าบาดแผลจากสงครามเนี่ยมันฝังลึกลงไปในจิตใจของผู้คนด้วยโดยเฉพาะคนที่ต้องอพยพหนีตายออกมามันสร้างวิกฤตทางสุขภาพจิตที่รุนแรงมากครับแล้วเมื่อสถานการณ์มันยังเป็นแบบนี้อนาคตข้างหน้าสู่สันติภาพมันจะหน้าตามันยังไงกันแน่นี่อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดแล้วครับตอนนี้คือมันเหมือนกับสถานการณ์ทางตันเลยจากภาพรวมทั้งหมดที่สื่อเวียดนามเขารายงานมาเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีฝ่ายไหนยอมถอยก่อนเลยต่างฝ่ายต่างก็บอกให้อีกฝ่ายหยุดก่อนซึ่งมันก็ทำให้การจะลดความรุนแรงลงเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆเลยครับเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสำคัญสุดท้ายเอาไว้ครับว่าในความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะมีความจริงอยู่2ชุดแบบเนี้ยสันติภาพที่ยั่งยืนมันจะเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่าเมื่อต่างฝ่ายต่างก็เชื่อว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำการจะหาจุดร่วมเพื่อสันติภาพได้มันคงเป็นความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากๆเลยครับ